สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูดีๆมาฝากกันอีกแล้วกับเมนูนะคะอกไก่ผัดเห็ดนางฟ้าน้ำมันหอยคีโตนะคะซึ่งสูตรนี้นะคะช่วยเร่งการเผาผลาญได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับคนทานคีโตจีนิกนะคะแล้วก็คนลดน้ำหนักเมนูนี้ไม่ควรพลาดเราไปลงมือทำกันแกะด้วยความรวดเร็วนะคะแพ็คหนึ่งประมาณ13 บาทเดี๋ยวเราจะฉีกกันก่อนนะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะไปเตรียมในส่วนของพริกนะคะช่วยในการเร่งการเผาผลาญอย่าฉีกให้ละเอียดมากนะเพราะว่าถ้าละเอียดมากเพื่อนๆก็ผัดแล้วมันจะออกมาไม่สวยนะคะเดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันนะคะแล้วก็ไปเตรียมนะคะในส่วนของพริกหวานกันค่ะจะใช้พริก2 สีนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญกันด้วยนะคะในการลดน้ำหนักนะคะหั่นกันใช้เยอะหรือไม่เยอะแล้วแต่เราชอบนะลองมาได้มันออกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมนะคะในส่วนของค่ะเราก็หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะให้ยาวนะคะพอประมาณนะเดี๋ยวเรานะคะไปเตรียมในส่วนของไก่กันค่ะเราจะหั่นไก่กันนะคะซึ่งเราจะใช้เฉพาะเนื้อไก่เท่านั้นนะคะเอาหนังออกค่ะเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกกันนะคะประมาณ2 ช้อนโต๊ะก็ได้กระเทียมสับค่ะเอาหอมนะไก่ค่ะถ้ากลัวติดนะคะใส่ในซุปด้วยที่คือใส่ในซุปข้างล่างติดนะคะมันจะช่วยไก่สุกเร็วด้วยแล้วก็น้ำซุปก็จะซึมเข้าไปในไก่ด้วยนะคะแทนที่จะเป็นน้ำเปล่านะเพราะคนกินคลีนหรือคีโตเนี่ยจะปรุงน้อยที่สุดนะคะไปค่ะเพราะเดี๋ยวน้ำจากเห็ดก็จะออกมาอีกนะคะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะหลังจากนั้นค่ะใช้น้ำมันหอยคีโตนะคะใส่ลงไปค่ะและซีอิ๊วขาวนะสัดส่วนเดี๋ยวขึ้นให้นะคะมันจะอยู่อันนี้ใส่ผสมกันไปนะคะซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำเห็ดออกมาแล้วนะโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำอะไรเลยนะคะทีนี้นะคะเราจะใส่ผงปรุงรสคีโตก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะชิมรสตามชอบตัดหวานนะคะด้วยน้ำ2 ลังกล้วยนะคะ1 เซน1 ถึง 4 ช้อนชานี่นะคะเราก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะชิมรสตามชอบค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะกินคลีนแบบอร่อยเลยนะคะก็คือได้โปรตีนที่ครบนะเมนูนี้นะคะสามารถทำทานตอนเย็นได้นะแต่ไม่ต้องทานข้าวอะไรเลยนะคะสำหรับคนทานคลีนเป็นไงมั่งคะเมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะคะใครกำลังหาไอเดียนะคะสำหรับเมนูคีโตจินิกราคาไม่แพงนะคะและเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักเมนูนี้
อยู่ในลิสต์ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ